อายุหน่อยยามเช้าไปทุกคนนี่เฮินสารเพิ่นก็มีโซนโกยมีนี่แหละเนาะปูนเฮินก็สิอ้อมๆไปพุ่นน่ะมีโซนโกยมีอันน้ำบาดาลสงสัยหากระถางเมืองเนาะต้นมะขามโอ้ต้นโกยไม้เดี๋ยวเราไปเบิ่งหงสีนำกันเนาะ